คนไทยหลายคนเชื่อว่าน้ำตาลเป็นอาหารเดียวของเซลล์มะเร็งส่วนโปรตีนช่วยฟื้นฟูซ่อมแซมร่างกายเท่านั้นแต่เราต้องดูทั้งสองมุมทั้งประโยชน์และโทษของโปรตีนในระดับการหาอาหารของเซลล์มะเร็งนักวิจัยพบสารอาหารหลายตัวที่ไปเลี้ยงเซลล์มะเร็งได้ในทุกๆขั้นตอนสารอาหารนั้นคือกรดอะมิโนแต่กรดอะมิโนนี่เองก็มีถึง22ตัวเลยนะตัวไหนดีตัวไหนเลี้ยงเซลล์มะเร็งเราจะรู้ได้ยังไงวิธีเดียวเราก็ต้องดูจากงานวิจัยไงครับเมื่อเราเพ่งมองลงลึกไปในการลำเลียงจัดหาอาหารของเซลล์ร้ายเราจะพบความจริงที่น่าขนลุกถึงมันจะรูปร่างสเปะสปะใต้กล้องจุลทรรศน์แต่ในการหาอาหารมันเปรียบเสมือนนักกลยุทธ์ที่ฉลาดเป็นกรดมันรู้ว่าถ้าร่างกายของคุณตัดขาดน้ำตาลมันต้องมีแผนสำรองในขณะที่คุณกำลังสบายใจว่าฉันงดน้ำตาลแป้งแล้วฉันกินแต่เนื้อสัตว์ฉันปลอดภัยแน่นอนเซลล์มะเร็งของคุณอาจจะกำลังยิ้มเยาะเย้ยอยู่ที่มุมห้องเพราะมันกำลังดูดซับกรดอะมิโนชนิดหนึ่งที่คุณเติมเข้าไปจากการกินมันใช้เป็นเชื้อเพลิงหลักในการสร้างอาณาจักรของมันกรดอะมิโนตัวนี้ไม่ใช่ตัวร้ายในสายตาคนทั่วไปมิหนำซ้ำยังจะถูกยกย่องว่าเป็นฮีโร่ในการซ่อมแซมลำไส้และเสริมสร้างกล้ามเนื้อนั่นคือเรื่องราวในยามปกติแต่ในยามสงครามที่ร่างกายต่อสู้กับมะเร็งกรดอะมิโนชนิดนี้คือท่อน้ำเลี้ยงสำคัญที่สุดมันชื่อว่ากลูตามีนหากท่านผู้ชมชอบข้อมูลแบบลึกอย่างนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ซัพพอร์ตรายเดือนและสนับสนุนผลิตภัณฑ์นวัตกรรมของช่องนี้ด้วยนะครับจะเป็นการให้กำลังใจดร.แบงค์และทีมงานในการทำคอนเทนต์เปิดเผยความลับของธรรมชาติแบบเจาะลึกต่อไปสามารถฟังไปทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันอาบน้ำทำกับข้าวปั่นจักรยานเล่นโยคะไปด้วยก็ได้นะครับหรือว่าฟังก่อนนอนระหว่างที่เรามาศึกษาเรื่องมะเร็งที่น้อยคนจะรู้กันถ้าเซลล์มะเร็งไม่กินน้ำตาลแล้วมันจะกินอะไรทำไมเซลล์มะเร็งถึงเสพติดกลูตามีนเหมือนอย่างกับทองคำในปี 2016 ตีพิมพ์ใน Nature Reviews Cancer สถาบันวิจัยมะเร็งมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียศาสตราจารย์อัลแมนรายงานเอาไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงทางชีวภาพของเซลล์มะเร็งทำให้มันชอบกินกลูตามีนมากเป็นพิเศษถึงขั้นเสพติดเลยก็ว่าได้ถ้าเราตัดการให้กลูตามีนเซลล์มะเร็งหลายชนิดไม่มีทางเลือกต้องละสังขารไปเองในที่สุดเปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆเลยหากน้ำตาลกลูโคสคือเงินสดเซลล์มะเร็งใช้จ่ายเพื่อความรวดเร็วกลูตามีนก็คือวัสดุก่อสร้างที่ทำให้ป้อมปราการของมันแข็งแกร่งจนยากจะทำลายข้อที่ 1 เชื้อเพลิงสำรองเมื่อท่อน้ำตาลถูกตัดปกติเซลล์ทั่วไปใช้น้ำตาลเข้าวัฏจักรเครบไซเคิลเพื่อสร้างพลังงานแต่เซลล์มะเร็งนั้นตะกะตะกามจนน้ำตาลอาจจะไม่พอเมื่อท่านผู้ชมพยายามงดแป้งงดน้ำตาลเพื่อฆ่ามันก็จะปรับเปลี่ยนกลไกทางพันธุกรรมเปลี่ยนการเผาผลาญให้หันมาใช้กลูตามีนแทนกลูตามีนจะถูกดึงเข้าสู่โรงงานพลังงานในเซลล์เรียกว่าไมโตคอนเดรียจะถูกเปลี่ยนสภาพเพื่อหมุนกงล้อผลิตพลังงานต่อไปทำให้เซลล์มะเร็งยังคงมีชีวิตอยู่ได้แม้ในสภาวะที่ขาดแคลนน้ำตาลอย่างหนักมันเหมือนกับรถยนต์ไฮบริดที่พอคุณไม่เติมน้ำตาลมันก็สลับไปใช้ไฟฟ้าเดินหน้าต่ออย่างไม่สะทกสะท้านทันทีที่กลูตามีนก้าวผ่านธรณีประตูของไมโตคอนเดรียมันจะถูกกระชากหน้ากากออก deamination โดยเอนไซม์ที่เป็นเหมือนยามเฝ้าประตูชื่อว่ากลูตามิเนส GLF เปลี่ยนร่างจากกรดอะมิโนธรรมดาให้กลายเป็นกลูตาเมตและแปลสภาพต่อไปเป็นอัลฟาคีโตกลูเทเรตก่อนมะเร็งจะขยายจากเซลล์หนึ่งเป็น2เซลล์2เซลล์เป็น4เซลล์4เซลล์เป็น8เซลล์และทวีคูณเป็นล้านเซลล์ได้มันต้องการมากกว่าแค่พลังงานมันต้องการโครงสร้างเซลล์มะเร็งมันจะใช้ไนโตรเจนจากโมเลกุลของกลูตามีนเพื่อนำไปสร้าง DNA และ RNA ชุดใหม่เปรียบเสมือนการโคลนนิ่งพิมพ์เขียวเพื่อสร้างทหารกบฏตัวใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆหากขาดกลูตามีนเซลล์มะเร็งจะเข้าสู่สภาวะชะงักงัน Cell Cycle Arrest เพราะไม่มีวัตถุดิบในการลอกแบบพันธุกรรมผลผลิตแห่งความอัปยศเมื่อกงล้อนี้หมุนด้วยเชื้อเพลิงกลูตามีนสิ่งที่ได้ออกมาไม่ใช่แค่พลังงาน ATP ทำให้มันมีแรงแบ่งตัวเท่านั้น
แต่ยังจะคายวัตถุดิบที่ชื่อว่าซิตเรตออกมาเพื่อนำไปสร้างไขมันสำหรับขยายผนังเซลล์บ้านหลังใหม่แล้วสิ่งที่มันได้ก็คือสิ่งที่เขาต้องการนั่นก็คือโครงสร้างของเซลล์กลยุทธ์ที่ 3 เกราะวิเศษคุ้มกันภัย Redox Homeostasis นี่คือส่วนที่น่ากลัวโดยปกติการแบ่งตัวที่รวดเร็วอย่างบ้าคลั่งของเซลล์บางเซลล์จะก่อให้เกิดขยะหรืออนุมูลอิสระ ROS จำนวนมหาศาลซึ่งขยะเหล่านี้มีฤทธิ์ทำลายล้างสูงจนสามารถจัดการเซลล์มะเร็งให้ตุยไปเองเลยได้แต่เจ้ามะเร็งร้ายรู้ทันมันใช้กลูตามีนเป็นสารต้านต้นในการผลิตกลูตาไทโอนซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังที่สุดในร่างกายมนุษย์ท่านผู้ชมฟังไม่ผิดครับสารต้านอนุมูลอิสระที่ชื่อว่าเป็นของดีกลับกลายเป็นเกราะแก้วให้เซลล์มะเร็งใช้ป้องกันตัวเองจากความตุ้ยมันทำให้มะเร็งทนทานทรหดและดื้อด้านต่อการรักษาไม่ว่าจะเป็นคีโมหรือการฉายแสงมันก็จะมีกลูตาไทโอนเป็นเพื่อนถ้าคุณให้กลูตามีนกับมันการกินโปรตีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันเป็นเรื่องจำเป็นแต่การโหมกระหน่ำกินจากแหล่งกลูตามีนสูงเกินไปหรือเสริมกลูตามีนจากอาหารเสริมโดยไม่เข้าใจบริบทของโรคเลยอาจเปรียบเหมือนการส่งเสบียงและอาวุธยุทโธปกรณ์ให้ศัตรูถึงหน้าบ้านนี่ไม่ใช่การบอกให้ท่านผู้ชมกลัวโปรตีนนะครับแต่เป็นการเตือนให้ท่านผู้ชมตระหนักว่าในสนามรบระดับเซลล์เพื่อนรักอาจจะกลายเป็นหนอนบ่อนไส้ได้ทุกเมื่อหากเราบริหารจัดการไม่ถูกวิธีมะเร็งฉลาดกว่าที่เราคิดการวิจัยนี้จึงเป็นคำเตือนที่ทรงพลังว่าความพยายามที่จะล้อมเมืองให้ศัตรูอดอยากอาจจะไร้ผลหากเรายังคงเปิดช่องทางลับให้เซลล์ลักลอบขนส่งเสบียงเข้าหล่อเลี้ยงเตาปฏิกรณ์ใจกลางเมืองของมันนี่คือบทความวิเคราะห์เชิงลึกเพื่ออธิบายกลไกทางชีวเคมีในเซลล์มะเร็งที่ซับซ้อนให้ท่านผู้ชมฟังแบบภาษาชาวบ้านง่ายๆนะครับแล้วอาหารชนิดไหนในธรรมชาติที่มีกลูตามีนสูงที่สุดนี่เป็นคำถามที่ดีมากครับเพราะเราจะได้เอาความรู้จากตำรามาใส่จานข้าวเราจริงๆต่อไปนี้เป็นการจัดอันดับ7อาหารทั่วโลกเลยที่มีกรดอะมิโนกลูตามีนสูงที่สุดอันดับที่7โซนต้องเฝ้าระวังสีเหลืองมีกลูตามีนสูงถั่วลิสงถั่วเปลือกแข็งนัทส์แต่มีความหนาแน่นน้อยกว่าแล้วก็มีกากใยขวางกั้นอันดับที่6ไข่ขาวตัวเลขน่าตกใจพอควร 12-13% เลยความเสี่ยงถือว่าต่ำที่สุดในกลุ่มอาหารความเสี่ยงสูงแต่ก็ยังถือว่ามีนัยสำคัญหากท่านผู้ชมกินไข่ขาววันละหลายฟองไข่ไก่1ฟองท่านผู้ชมจะได้กลูตามีนประมาณ 0.8 ถึง 1 กรัมเลยนะครับอันดับที่5ปลาหมึกกล้วยปลาหมึกยักษ์มีคะแนนถึง 14-15% อยู่ในเกณฑ์ที่สูงกว่าไข่ขาวจนต้องระวังไว้เลยนะครับอันดับที่4ปลาแซลมอนปลาทูน่าปลาน้ำดอกไม้เปอร์เซ็นต์ของกลูตามีนในโปรตีนทั้งหมดจะอยู่ประมาณ 15-16% แทบจะเหมือนกับเนื้อวัวเป๊ะเลยการกินสเต็กปลาแซลมอนให้เชื้อเพลิงกลูตามีนกับก้อนมะเร็งเท่ากันกับการกินสเต็กเนื้อในปริมาณโปรตีนที่เท่ากันดังนั้นการกินปลาไม่ได้ช่วยลดกลูตามีนเลยอาหารอันดับ3คือกุ้งสัตว์มีเปลือกปูและ lobster 16% ถึง 17% สูงที่สุดในกลุ่มทะเลกล้ามเนื้อของกุ้งและปูมีความหนาแน่นสูงและอัดแน่นไปด้วยกรดอะมิโนตัวนี้เพื่อการดีดตัวทำให้มีโหลดของกลูตามีนสูงกว่าปลาเล็กน้อยด้วยอันดับที่2เนื้อแดงและเนื้อสัตว์ปีกประมาณ 15-16% ภาพเปรียบเทียบนะครับในเนื้อสัตว์100กรัมจะมีกลูตามีนเพียวๆประมาณ 3.5-4.5 กรัมได้เลยท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับกลูตามีนเป็นเชื้อเพลิงหินทรายปูนและเกราะป้องกันนี่คือผู้เล่นสารพัดประโยชน์ที่มะเร็งขาดไม่ได้อันดับที่1ที่มีกลูตามีนสูงที่สุดคือโปรตีนจากนมเคซีนและเวย์ตัวเลขนี้น่าตกใจ 20-25% เลยแล้วแต่ยี่ห้อความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นนมผงเวย์โปรตีนหรือชีสเขาถูกออกแบบมาเพื่อให้ลูกวัวโตเร็วที่สุดจึงอัดแน่นไปด้วยกลูตามีนเวย์1สกู๊ป30 กรัมนะครับมีกลูตามีนแฝงมาได้ถึง 5-6 กรัมเหมือนฉีดเชื้อเพลิงเข้าเส้นไปเลี้ยงกลูตามีนโดยตรงเลยมีแถมให้นิดหนึ่งท่านผู้ชมต้องระวังน้ำต้มกระดูกบนบรอธด้วยมันเป็นรูปกรดอะมิโนอิสระ free amino acids ร่างกายไม่ต้องย่อยดูดซึมปุ๊บถึงก้อนมะเร็งปั๊บเปรียบเสมือนการเติมน้ำมันที่จุดติดทันที
ท่านผู้ชมครับนี่ไม่ใช่จุดจบที่ชวนให้สิ้นหวังแต่มันคือปฐมบทของการตื่นรู้สั่นสะเทือนความเชื่อเดิมจนหมดสิ้นการได้ล่วงรู้ความลับของประตูหลังกลไก Anaplerosis นี้อาจจะทำให้หลายคนรู้สึกหนาวเหน็บไปถึงขั้วหัวใจเมื่อรู้ว่าศัตรูที่เรากำลังสู้ด้วยนั้นมีความเจ้าเล่ห์เพทุบายเพียงใดแต่ขอให้ท่านผู้ชมสูดลมหายใจลึกๆแล้วมองกลับมุมความจริงที่ว่านักวิทยาศาสตร์สามารถถอดรหัสพิมพ์เขียวการเอาตัวรอดของเซลล์มะเร็งได้ละเอียดถึงขนาดนี้คือข่าวดีที่สุดนะครับเพราะการที่รู้ว่ามันเป็นรถไฮบริดไม่ได้แปลว่ามันเป็นอมตะแต่มันแปลว่าเรารู้แล้วการตัดแค่น้ำตาลไม่เพียงพอเราต้องรู้ถึงวิธีการถอดปลั๊กแบตเตอรี่กลูตามีนของมันด้วยสิ่งที่ท่านผู้ชมเพิ่งรับฟังไปไม่ใช่บทความวิชาการที่แห้งแล้งแต่มันคือลายแทงขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ในเขาวงกฏแห่งชีวเคมีลายแทงที่หายสาบสูญไปนานและถูกบดบังด้วยความเชื่อที่ว่าเป็นมะเร็งต้องรีบพารีบใช้แสงรีบให้ยาแล้วจบโดยลืมตั้งคำถามถึงรากเหง้าพลังงานของมันท่านผู้ชมได้ถือลายแทงสำคัญไว้ในมือแผนที่จะชี้เป้าไปถึงจุดยุทธศาสตร์ที่ชื่อว่ากลูตามิเนสและอัลฟาคีโตกลูเทเรตจุดตายที่มันพยายามซ่อนเร้นไว้อย่างมิดชิดที่สุดความรู้สึกหวาดกลัวต่อสิ่งที่ไม่รู้ได้ถูกปัดเป่าออกไปแทนที่ด้วยปัญญาที่สว่างวาบขึ้นมาจากกลางใจคุณไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้ป่วยหรือญาติผู้ป่วยที่นั่งรอโชคชะตาอีกต่อไปแต่คุณคือนักสำรวจถือตะเกียงแห่งความรู้ที่กำลังเดินก้าวเข้าไปในถ้ำเสือด้วยความเข้าใจอย่างท่องแท้ขอให้คุณอุ่นใจเถอะว่าธรรมชาติไม่ได้โหดร้ายขนาดสร้างปีศาจที่ไม่มีวันตายขึ้นมาทุกกลไกมีสวิตช์เปิดก็ย่อมมีสวิตช์ปิดทุกประตูที่เปิดออกย่อมมีกุญแจที่ใช้ล็อกมันได้เสมอคำถามที่น่าตื่นเต้นถัดไปไม่ใช่ว่าเราจะรอดไหมนะครับแต่เป็นในคลังแสงของธรรมชาติมียาดีตัวไหนบ้างที่ถูกออกแบบมาเพื่อทำลายเจ้าเอนไซม์ยามเฝ้าประตูกลูตามิเนสตัวนี้โลกใบใหม่แห่งการเยียวยาที่ผสมผสานความลึกซึ้งทางชีวเคมีเข้ากับวิถีธรรมชาติกำลังรอให้ท่านผู้ชมพลิกหน้ากระดาษแผ่นต่อไปเพื่อค้นพบดร.แบงค์เชื่อว่าคำตอบนั้นอาจจะซ่อนอยู่ในสิ่งที่ใกล้ตัวท่านผู้ชมมากกว่าที่คิดและการเดินทางเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นครับ